ไขรหัสงบไตรมาส1ปี69หุ้น ACE กำไรพุ่ง 39% สวนทางรายได้ สู่จุดเปลี่ยนพลังงานสะอาด เอาล่ะครับ ลองมาแกะรอยเรื่องนี้กัน น่าสนใจมากค่ะ คือเป้าหมายของการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราจะมาชำแหละงบการเงินไตรมาส1ของบริษัทนี้กันแบบละเอียดเลยค่ะ ใช่ครับ ซึ่งเรามีประเด็นหลักๆ 3 ข้อเด็ดๆ ที่จะดึงมาคุยกัน ข้อแรกคือความขัดแย้งเชิงตัวเลข แบบทำไมรายได้รวมลดลง 2.6% แต่กำไรสุทธิกลับพุ่งไปทะลุ 314 ล้านบาทได้ แล้วก็ข้อ 2 นะคะ เราจะมาถอดรหัสต้นทุนกลุ่มชีวมวลที่ต้องปะทะกับปัญหาภัยแล้ง รวมทั้งเกมการเงินที่ซ่อนอยู่ในอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ที่ระดับ 0.53 เท่าด้วยค่ะ ต่ำมากเลยนะฮะ และข้อ 3 เราจะมาแกะรอย S-curve ใหม่จากโรงไฟฟ้าขยะชุมชน พร้อมกับเปิดหน้าปัดประเมินมูลค่าหุ้นที่ตอนนี้ P/BV ต่ำกว่า 1 ไปแล้วครับ ใช่ค่ะ คือการที่เราจะไขปริศนาตัวเลขในไตรมาสนี้ได้เนี่ย เราต้องถอดแว่นตาของการมองตัวเลขแบบชั้นเดียวออกไปก่อนเลยนะคะ แล้วใช้หลักการคิดแบบ 2 ชั้น หรือว่า second level thinking เข้ามาจับ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ ตัวเลขกำไรบรรทัดสุดท้ายที่มันกระโดดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากโชคช่วยนะคะ ไม่ใช่โชคช่วย แล้วมันเกิดจากอะไรครับ คือมันมาจากการปรับพอร์ตโฟลิโอเชิงกลยุทธ์อย่างจงใจเลยค่ะ ผู้บริหารเขาเลือกที่จะเหยียบคันเร่งในจุดที่ใช่ แล้วก็ยอมถอนคันเร่งในบางจุดเพื่อรีดประสิทธิภาพการทำกำไรออกมาให้ได้สูงที่สุดค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเริ่มที่เรื่องแรกที่ค่อนข้างขัดความรู้สึกที่สุดก่อนเลยแล้วกันครับ ได้เลยค่ะ รายได้รวมไตรมาส1ปี69ออกมาที่ 1,591 ล้านบาท คือลดลง 2.6% เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่กำไรสุทธิกลับทำได้ถึง 314 ล้านบาท โตขึ้น 39% ใช่ค่ะ พุ่งขึ้นมาชัดเจนมาก คือเดี๋ยวนะครับ รายได้จากการขายไฟมันหายไป แล้วกำไรที่เพิ่มขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำขนาดนี้เนี่ย มันงอกมาจากไหนครับ พูดง่ายๆ คือมันเป็นกลไกการปรับสมดุลพอร์ตค่ะ แบบว่าต้องแยกภาพฝั่งที่รายได้ลดลงก่อนนะคะ มันมาจากธุรกิจแกนหลักเดิม อย่างพวกโรงไฟฟ้าชีวมวลบางแห่งที่หมดอายุสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ PPA ไปแล้ว อ๋อ หมดสัญญาก็เลยไม่ได้ขายไฟต่อ ถูกต้องค่ะ รายได้ส่วนนี้ก็เลยหายไป ประกอบกับโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติของเขาก็มีรายได้ลดลงตามทิศทางราคาก๊าซในตลาดโลกด้วย นี่คือสาเหตุว่าทำไมบรรทัดบนสุดถึงหดตัวลง เข้าใจแล้วฮะ บรรทัดบนหดแต่กำไรดันโต ใช่ค่ะ เพราะในขณะเดียวกันเขามีการรับรู้รายได้จากโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์ฟาร์มที่เพิ่งจะ COD หรือว่าจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบใหม่ 2 โครงการขนาด 13 เมกะวัตต์นิดๆค่ะ แล้วมันต่างกันยังไงครับ มาจิ้นมันดีกว่าเหรอครับ ดีกว่ามากค่ะ ธุรกิจโซล่าร์เป็นอะไรที่ต้นทุนการเดินเครื่องต่ำมาก แทบจะไม่มีค่าเชื้อเพลิงเลยทำให้มีอัตรากำไรสูงลิ่วไตรมาสเดียวรายได้กลุ่มโซล่าร์ของเขาโตขึ้นถึง 150% เลยนะคะ ผมขอสรุปให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้แล้วกันครับ คือสมมุติเขามีรถยนต์อยู่หลายคัน คันที่เก่าแล้วก็กินน้ำมันเยอะ มาจิ้นบางๆ เขาเลือกที่จะจอดทิ้งไว้เลย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แล้วก็เอารถคันใหม่ที่เป็นรถไฟฟ้า ต้นทุนชาร์จไฟถูกมากๆ แต่วิ่งรับส่งคนได้เงินเท่ากัน ออกมาวิ่งแทน ผลก็คือจำนวนเที่ยววิ่งโดยรวมอาจจะลดลงนิดหน่อย แต่เงินเหลือเข้ากระเป๋าเยอะขึ้นมาก ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นโครงสร้างต้นทุนที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะธุรกิจเดิมอย่างโรงไฟฟ้าชีวมวล โรงไฟฟ้าชีวมูลนั้นมีประเด็นอะไรน่าห่วงครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า โรงไฟฟ้ากลุ่มนี้ใช้วัตถุดิบทำการเกษตรเป็นหลักค่ะ พวกแกลบ เปลือกไม้ ไม้สับ ฟางข้าว ซึ่งมันผูกติดกับสภาพอากาศโดยตรงเลยค่ะ พวกฤดูกาลพวกภัยแล้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พอเราเจอกับภาวะภัยแล้งหรือเอลนิโญผลผลิตทางการเกษตรมันก็ลดลง ความชื้นในวัตถุดิบก็เปลี่ยนไป พอของหายากขึ้น ราคาก็ผันผวนตามกลไกตลาดค่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมสงสัยนิดนึงอย่างเรื่องความชื้นที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันกระทบกับตัวโรงไฟฟ้ายังไงครับ สมมุติไม้สับมันแห้งไปหรือชื้นไป เราก็แค่โยนเข้าเตาเผาไป มันไม่ได้แค่นั้นหรอครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ คือความชื้นของชีวมวลมีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการเผาไหม้เลยนะคะ ยังไงครับ สมมุติว่าวัตถุดิบมันชื้นเกินไป เตาเผาก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการระเหยน้ำออกก่อนที่จะเกิดการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ค่ะทำให้ได้ความร้อนน้อยลง แปลว่าต้องใช้ไม้ยัดเข้าไปเยอะขึ้นเพื่อให้ได้ไฟเท่าเดิม ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สิ่งนี้แหละที่จะไปกดดันประสิทธิภาพการเดินเครื่อง หรือที่เราเรียกว่า capacity factor ทำให้เครื่องจักรทำงานไม่เต็มร้อยแล้วก็ไปฉุดอัตรากำไรข้างต้นให้ลดลงด้วย ฟังดูเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
แล้วเขาแก้เกมยังไงครับเนี่ย เขาใช้ยุทธศาสตร์จำกัดรัศมีจัดหาวัตถุดิบค่ะ คือหาให้อยู่ในระยะไม่เกิน100 กิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า เพื่อล็อกต้นทุนค่าขนส่ง แล้วก็สต็อกเชื้อเพลิงล่วงหน้า 1-2 เดือน เพื่อลดแรงกระแทกจากราคา ฮะ ถือว่าจัดการความเสี่ยงได้ดีเลยครับ แต่จุดที่ต้องทิป2ชั้นตรงจริง แล้วก็น่าสนใจที่สุดคือเรื่องของการหมดสัญญา PPA เดิมเนี่ยแหละค่ะ ยังไงครับ หมดสัญญามันก็ต้องแย่สิครับ ขาดรายได้ไปตั้งเยอะ มองเผินๆมันเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโรงไฟฟ้าชีวมวลรุ่นเก่าบางแห่งที่หมดสัญญาไป ถ้าเกิดจะต่อสัญญาใหม่กับรัฐภายใต้กฎเกณฑ์ปัจจุบันนะคะ หืม อัตราราคารับซื้อไฟฟ้าแบบ FIT หรือ Feed-in Tariff เนี่ยอาจจะถูกหั่นลงจากเดิมที่เคยได้4 บาท 36 สตางค์ต่อหน่วย เหลือแค่2 บาท 28 สตางค์ต่อหน่วยเท่านั้นเองค่ะ โห หายไปเกือบครึ่งเลยนะครับนั่น ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าราคารับซื้อถูกกดลงมาขนาดเนี้ยการดันทุรังเดินเครื่องต่ออาจจะเป็นหายนะทางการเงินได้เลยนะคะ ขอเบรกตรงนี้นิดนึงครับ คือแบบปกติธุรกิจพลังงานทุกคนก็ต้องอยากผลิตไฟให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ การที่โรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งมันสร้างเสร็จแล้ว เครื่องจักรก็พร้อม แต่ผู้บริหารเลือกที่จะสับสวิตช์ปิด ไม่เดินเครื่องต่อ ค่ะ มันฟังดูผิดธรรมชาติของการทำธุรกิจมากเลยนะฮะทำไมการอยู่เฉยๆถึงดีกว่าการได้ขายไฟล่ะครับ นี่แหละค่ะคือแก่นของการคิด 2 ชั้นเลย เพราะการเดินเครื่องโรงไฟฟ้า มันมีต้นทุนคงที่ แล้วก็มีต้นทุนผันแปร โดยเฉพาะค่าวัตถุดิบที่เราคุยกันว่ามันกำลังผันผวนเนี่ยแหละค่ะ อ๋อ ต้นทุนมันวิ่งอยู่ตลอด ใช่ค่ะ ถ้ารายได้ต่อหน่วยลดลงเหลือ 2 บาทนิดๆ แต่ต้นทุนการเผาไหม้ยังสูงลิ่ว การเปิดเครื่องผลิตไฟ ยิ่งทำมันอาจจะยิ่งแปลว่ายิ่งขาดทุนค่ะ อือหือเข้าใจแล้วครับ การเลือกที่จะตัดกิ่งที่แห้งทิ้งไป ยอมรับรายได้ก้านบนที่หายไป แล้วเอาทรัพยากรไปโฟกัสกับโซล่าหรือชีวมวลโรงอื่นที่สัญญายังดีอยู่ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรายได้ลดลง แต่กำไรถึงเด้งสวนขึ้นมาได้แบบหล่อๆเลยค่ะ เป็นการยอมเจ็บเพื่อจบจริงๆครับ ยอมเสียรายได้ก้อนใหญ่เพื่อรักษากำไรบรรทัดสุดท้ายเอาไว้ ตัดสินใจได้เฉียบขาดมาก ทีนี้พอเราเห็นว่า เขาพยายามเปลี่ยนผ่านไปโซล่าหรือเตรียมขยายโปรเจกต์ใหม่ๆ อ่ะฮะ คำถามสำคัญที่ตามมาทันทีเลยสำหรับคนวิเคราะห์งบก็คือ เรื่องของเงินทุนครับ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับ เขาจะเอาเงินจากไหนมาหมุนเวียนเพื่อลงทุนมหาศาลขนาดนี้ โดยที่หนี้ไม่ท่วมบริษัทไปซะก่อน เป็นคำถามที่ตรงจุดมากค่ะ ถ้าเราไปกางดูงบบุญกัน ตัวเลขที่ตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนที่สุดคืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่แค่ 0.53 เท่านั้นเอง 0.53 เท่าสำหรับโรงไฟฟ้านี่ถือว่าต่ำมากเลยนะครับ ต่ำมากค่ะ และยิ่งถ้าหักเงินสดในมือออกนะคะ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุนหรือ Net DE จะเหลือแค่ 0.45 เท่า ซึ่งเบาหวิวมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานอุตสาหกรรมนี้ แต่ถ้าผมมองในมุมคนทำธุรกิจแนวโครงสร้างพื้นฐาน การมีหนี้แค่ 0.53 เท่า มันดูแบบปลอดภัยเกินไปหรือเปล่าครับ คือธุรกิจนี้ปกติเขาต้องกู้โปรเจกต์ไฟแนนซ์มาสร้างโรงไฟฟ้า ยิ่งกู้มาขยายเยอะกำไรก็น่าจะยิ่งโต ก็น่าคิดค่ะ การมากอดเงินสดไว้หรือหนี้น้อยขนาดนี้ มันแปลว่าเขาอนุรักษ์นิยมเกินไป หรือโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นไหมครับ มองมุมนั้นก็มีส่วนถูกนะคะ คือธุรกิจไฟฟ้ายุคบุกเบิกมักจะมีหนี้สูงปรีดในช่วงแรก แต่กรณีนี้เขาผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ โครงการเก่าๆที่สร้างเสร็จและจ่ายไฟมานาน มันสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ CFO เข้ามาสม่ำเสมอมากๆ อ๋อ เพราะเขามีสัญญา PPA ระยะยาวเป็นตัวค้ำประกันอยู่ ใช่ค่ะ สัญญา 20-25 ปีเลย การที่เขาจ่ายหนี้เก่าจน DE ลดลงมาเหลือเท่านี้ ในจังหวะนี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากโตนะคะ แต่มันแปลว่าเขากำลังเคลียร์หน้าตักค่ะ เคลียร์หน้าตักเพื่อรอของใหญ่ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เพื่อเตรียมวงเงินกู้แบบ Project Finance ก้อนใหม่ได้อีกมหาศาลเลย มารองรับแผนลงทุนระดับ 20,000 ล้านบาทในช่วงปี 67-70 โดยที่ต่อให้กู้เพิ่มจนเต็มเพดาน สภาพคล่องก็ยังไม่ตึงตัวจนเสี่ยงวิกฤตค่ะ แต่ว่าเครดิตเหลือเฟือพร้อมรูดบัตรใบใหม่สร้างโปรเจกต์ใหญ่ได้ทันที งั้นเรามาดูของใหม่ที่เขากำลังจะสร้างกันเลยครับ ตอนนี้พอร์ตของเขามีทั้งหมด 91 โครงการ รวม 748 เมกะวัตต์ ค่ะ COD ไปแล้ว 47 โครงการนะคะ ใช่ครับ แล้วก็อยู่ระหว่างพัฒนาอีก 44 โครงการ เป้าหมายปี 69 คือต้อง COD ให้ได้ 54 โครงการคำถามคือโซล่าที่ว่ามาจิ้นดีเนี่ย มันไม่น่าจะใช่ไม้เด็ดแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
อะไรคือ New S Curve ตัวจริงในช่วงครึ่งปีหลังครับ พระเอกตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในพอร์ตและนักวิเคราะห์จับตากันมาก ก็คือโรงไฟฟ้าขยะชุมชนหรือ MSW ค่ะ โรงไฟฟ้าขยะเนี่ยนะฮะเป็นพระเอกยังไงครับ ความน่าสนใจของมันไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นพลังงานสะอาดนะคะ แต่มันคือโครงสร้างรายได้ที่ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงที่สุดในกลุ่มเลยค่ะ สูงถึงระดับ 54-55% เลยทีเดียว มาจิ้นเกินครึ่งทำไมเอาขยะไปเผามันถึงกำไรดีขนาดนั้นครับ ต้นทุนมันต่ำกว่าพวกไม้สับเหรอครับ ต่ำกว่ามากค่ะ และที่พีคคือโครงสร้างรายได้มันเป็นแบบรับ2ทาง หรือ Double Income Model ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ โรงไฟฟ้าทั่วไปต้องเอาเงินไปซื้อแก๊สซื้อถ่านหิน ใช่ครับจ่ายเงินซื้อของมาเผา แต่สำหรับโรงไฟฟ้าขยะคือวัตถุดิบที่ยิ่งรับมาเยอะคนส่งยิ่งต้องจ่ายเงินให้เราค่ะ อ้าว ได้เงินค่าทิ้งขยะด้วย ใช่เลยค่ะ มันคือค่าทิปปิ้งฟรีที่ภาครัฐจ่ายให้เพื่อช่วยกำจัดขยะในพื้นที่ นี่คือรายได้ทางที่ 1 ค่ะ พอเราเอาขยะไปเผา ผลิตเป็นไฟส่งขายเข้าระบบ ก็ได้รายได้ทางที่ 2 จากสัญญา PPA อีก โอ้โห ราบหัวคิว2 เด้งเลย มันเลยเป็นธุรกิจที่ต้นทุนวัตถุดิบ แทบจะติดลบ มาจิ้นเลยสูงปรี๊ดค่ะ ล่าสุดเพิ่งชนะประมูลที่สะเดา 9.9 เมกะวัตต์ทำให้ตอนนี้พอร์ตขยะชุมชนขยายเป็น 10 โครงการแล้ว ถือว่าเยอะเลยนะครับ แล้วโปรเจกต์ใหญ่อย่างที่อุดรธานีกับนครราชสีมา ที่เตรียมจะ COD เร็วๆนี้ ก็จะเป็นฐานกำไรใหม่ที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ ฟังดูสมบูรณ์แบบมากครับ ได้เงินค่าทิ้งขยะ แล้วยังเอาขยะไปปั่นไฟขายได้อีก แต่เอาจริงๆ ในฐานะที่เราวิเคราะห์เจาะลึก เราคงมองแต่ภาพสวยงามไม่ได้ โลกความเป็นจริงมีความเสี่ยงเสมอ อย่างเรื่องสงครามตะวันออกกลาง ราคาก๊าซผันผวน สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นจุดตายไหมครับ ถ้าเรามองความเสี่ยงเชิงระบบผ่านเลนส์ของการคิด 2 ชั้นนะคะ เราจะเห็นว่าความเสี่ยงจากสงครามต่อราคาก๊าซเนี่ยกระทบจำกัดมากค่ะ กระทบจำกัดเหรอครับทำไมล่ะครับก๊าซแพงขึ้นต้นทุนก็ต้องพุ่งสิครับ เพราะเขาใช้โครงสร้างราคาแบบ pass through ค่ะ pass through นี่อธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายๆนิดหนึ่งครับ มันคือการผลักภาระใช่ไหมครับ เอาต้นทุนส่วนที่เพิ่มบวกเข้าไปในบินค่าไฟ แล้วส่งผ่านไปเก็บกับกฟผ.ได้เลยตามสัญญาค่ะ ตัวบริษัทเลยแทบไม่เจ็บตัว อ๋อ หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ถ้าราคาพลังงานไม่ใช่ความเสี่ยงหลัก แล้วอะไรคือความเสี่ยงเชิงระบบที่แท้จริงที่นักลงทุนต้องกังวลครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ นโยบายรัฐกับการจัดการหน้างานค่ะ ข้อแรกเลยความล่าช้าในการเซ็นสัญญา PPA ถ้าราชการช้าการรับรู้รายได้ก็เลื่อนออกไปหมด ข้อ 2 คือ เกณฑ์ราคารับซื้อ FIT ใน PDP ฉบับใหม่ อาจจะถูกกดดันให้ต่ำลงอีกในอนาคต อันนี้น่าห่วง และข้อ 3 สำคัญสุดสำหรับโรงไฟฟ้าขยะเลย คือการบริหารจัดการวัตถุดิบค่ะ ขยะชุมชนมันไม่ได้มีคุณภาพสม่ำเสมอเหมือนก๊าซนะคะ บางวันเปียกฝนมาเลย บางวันมีเศษเหล็กปน การคัดแยกให้ได้คุณภาพพอจะเข้าเตาเผาได้ตลอดสัญญา 20 ปี นี่คืองานหินที่วัดกึ่งผู้บริหารเลยค่ะ จริงด้วยครับ ขยะหน้าฝนกับขยะหน้าร้อน ความชื้นก็ต่างกันลิบลับแล้ว การคุมตรงนี้ให้คงที่นี่คือความท้าทายระดับโอลิมปิกเลย โอเคครับ เราเห็นกลไกทำกำไรกับความเสี่ยงไปแล้ว ขอสวมหมวกนักลงทุน ขยับมาดูหน้าปัดเทคนิคเข้าและมูลค่าหุ้นกันบ้างครับ ได้เลยค่ะ ตอนนี้ราคาบนกระดานแกว่งตัวอยู่แถวๆบาท 30 สตางค์ ราคานี้มันสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงหรือยังครับ ถ้าประเมินมูลค่าความคุ้มค่าเชิงอัตราส่วนนะคะ ปัจจุบัน PE อยู่ที่ราวๆ 14 เท่า ซึ่งในกลุ่มพลังงานถือว่ากลางๆ ค่ะ แต่ไฮไลท์สำคัญคือ P/BV ค่ะ ลงมาต่ำมาก ระดับ 0.75 ถึง 0.76 เท่า เพื่อเห็นภาพชัดๆ P/BV 0.75 แปลว่าสมมุติวันนี้บริษัทประกาศปิดกิจการ ขายทิ้งทุกอย่าง เอาเงินมากองรวมกันหารด้วยหุ้น นักลงทุนจะได้เงินคืนมากกว่าราคาบาท 30 บนกระดานตอนนี้ ถูกไหมครับ เหมือนซื้อของ100 บาทในราคา 75 บาท อธิบายได้ตรงเป๊ะเลยค่ะ มันแปลว่า หุ้นซื้อขายกันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือมีดิสเคาท์บนฐานธุรกิจที่มีรายได้แน่นอนจากสัญญา 20-25 ปีรองรับอยู่ นักวิเคราะห์หลายค่ายเลยให้ราคาเป้าหมายไว้ค่อนข้างหลากหลายค่ะ มองกันไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ มีตั้งแต่1 บาท 50 สตางค์ไปจนถึง3 บาท 60 สตางค์เลยค่ะ สะท้อนให้เห็นโอกาสของ Margin of Safety ที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ซื้อถูกกว่า Book Value แถมมีสัญญายาวรองรับ ฟังดูดีครับ แต่แน่นอนการลงทุนไม่ได้มีแค่พื้นฐาน เราต้องวางพิกัดบังเกอร์เทคนิคอลด้วย ถ้าต้องประเมินแนวรับแนวต้านรอบนี้ ควรมองตรงไหนดีครับ
สำหรับการวางพิกัดป้องกันพอร์ตนะคะ เรากำหนดแนวรับสำคัญระดับปราการหิน อิงจากจุดต่ำสุดในอดีตที่บริเวณ1 บาท 23 สตางค์ค่ะ เพื่อจำกัดดาวไซด์ถ้าย่อมาไม่ควรหลุดตรงนี้ 1 บาท 23 สตางค์นะครับ แล้วแนวต้านล่ะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญด่านชนแรกจะอยู่ที่ระดับ1 บาท 50 สตางค์ค่ะ ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะสั้น ถ้ามีโมเมนตัมผลประกอบการครึ่งปีหลังมาช่วยดันจนทะลุตรงนี้ไปได้ ก็มีโอกาสเปลี่ยนโซนราคาได้เลยค่ะ ถือว่าได้ทั้งภาพกว้าง ภาพลึก แล้วก็พิกัดเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริงเลยครับ วันนี้เราเจาะลึกกันสนุกมาก ทะลุเตาเผาชีวมวลกันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะลากันไป ผมขอเป็นตัวแทนทีมงานขอบคุณกัลยาณมิตรมดงานทุกท่าน ที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง และส่งค่ากาแฟเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ ความมุ่งมั่นของทุกท่านนี่แหละครับ คือแรงผลักดันชั้นดีที่ทำให้เราผลิตการเจาะลึกเข้มข้นแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆครับ ใช่ค่ะ และประเด็นในวันนี้เนี่ยทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่า หากในอนาคต โครงสร้างราคารับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหรือ FIT ถูกกดให้ต่ำลงเรื่อยๆ ตามต้นทุนเทคโนโลยีโซล่าที่ถูกลง โรงไฟฟ้าแบบเก่าที่มีต้นทุนคงที่สูง จะต้องปรับตัวอย่างไรคะ เมื่อสัญญาระยะยาวหมดลง และต้องลงสู่สนามแข่งขันซื้อขายไฟฟ้าแบบเสรี เป็นสนาม peer to peer trading ที่ดุเดือดแน่ๆครับ ใช่ค่ะ ลองนำไปคิดทบทวนกันดูนะคะ แล้วมาแชร์มุมมองกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าคิดต่อยอดมากครับสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ ครบถ้วนจัดเต็มแน่นอน ขอให้ทุกท่านสนุกกับการค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งถัดไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ